แม่ดาครับสวัสดีครับแม่ดาเลิกงานแล้วดีครับเอ้าส้มทำอะไรลูกต้มทำอะไรครับสุดหล่อทำอะไรครับผมนอนเล่นกับจับแมงสาบครับว่าเร็วกับมาเลยแมงสาบอะไรเขามาในหูนี่ละมันโตแน่นอนมันจับใหญ่อีหลีเขามาในหูนี่คือมืดแท้เนี่ยกับไปเห็นหูมืดอีหลีแม่ดาครับแม่ดาส่องไฟให้ผมเนี่ยบ่เห็นแมงสาบเนี่ยมันมืดแม่ดาเปิดไฟเนี่ยขอบคุณหลายๆครับแม่ดาครับมาซอยเบิ่งเนี่ยนะแมงสาบมันอยู่ในหูนี่เฮ้ยตัวนี้มันมาแต่ใสนี่ไอ้ผมแสกคางนี่ว้ายมาขอกินข้าวอีกแล้วแม่ทองปุ้งเนี่ย